หากแผ่วสมุนไพรพื้นบ้านกินช่วยชะลอวัยป้องกันและต่อต้านมะเร็งผักแผ่วหรือผักไผ่เวียดนามเม็ดมิ้นซึ่งเป็นชื่อเรียกทางภาคเหนือจัดเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่มีลำต้นสีแดงจนบางครั้งอาจเรียกว่าผักแผ่วแดงพืชชนิดนี้ชอบเจริญเติบโตได้ดีในที่ชื้นแฉะโดยมักขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดส่วนใหญ่พบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยเพราะเกิดได้เองตามธรรมชาติคุณค่าทางโภชนาการอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญในปริมาณที่สูงมากกว่าพืชผักชนิดอื่นไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน C แคลเซียมและธาตุเหล็กอีกทั้งยังมีสรรพคุณทางยาที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันในเลือดเหมาะเป็นผักสมุนไพรลดความอ้วนได้โดยไม่ขาดสารอาหารสามารถช่วยบำรุงและรักษาสายตาทั้งยังช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงและที่สำคัญนั้นจะช่วยในการขับถ่ายป้องกันและแก้อาการท้องผูกนอกจากนี้ยังช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่เพราะเป็นผักที่มีไฟเบอร์สูงถึง 9.7 กรัมซึ่งจัดอยู่ในผักที่มีเส้นในอาหารมากที่สุด10อันดับของผักพื้นบ้านไทยชื่อสมุนไพรผักแผ่วชื่อเรียกอื่นๆผักแผ่วผักไผ่ผักแครผักแจวพริกบ้าหมาม้าจันโฉมจันแดงและหอมจันชื่อวิทยาศาสตร์โพลีโกนัมโอดอราธรรมลูกชื่อสามัญเวียดนามเมดโคเรียนเดอร์วง POLYGONACEAE ลักษณะสมุนไพรผักแผ่วเป็นพืชล้มลุกมีลำต้นสูงประมาณ 30-35 เซนติเมตรลำต้นตั้งตรงมีข้อเป็นระยะตามข้อมักมีรากงอกออกมาหรือลำต้นเป็นแบบทอดเลื้อยไปตามพื้นดินและมีรากงอกออกมาตามส่วนที่สัมผัสกับพื้นดินใบเป็นใบเดี่ยวออกสลับลักษณะของใบเป็นรูปหอกหรือรูปหอกแกมรูปไข่ใบมีขนาดกว้างประมาณ 2.5-3 เซนติเมตรและยาวประมาณ 5.5-8 เซนติเมตรปลายใบเรียวแหลมคล้ายใบไผ่แต่บางกว่าขอบใบเรียบฐานใบเป็นรูปลิ่มก้านใบสั้นมีหูใบลักษณะคล้ายปลอกหุ้มรอบลำต้นอยู่บริเวณเหนือข้อของลำต้นดอกออกเป็นช่อดอกมีดอกย่อยขนาดเล็กสีขาวนวลหรือชมพูม่วงผลมีขนาดเล็กมากส่วนที่นำมาใช้ประโยชน์รากใบและดอกสรรพคุณทางยารากช่วยบำรุงประสาทช่วยรักษาหอบหืดช่วยแก้อาการไอช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหารช่วยแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายช่วยรักษาอาการปวดข้อปวดกระดูกใบช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานช่วยชะลอวัยป้องกันและต่อต้านมะเร็งช่วยป้องกันโรคหัวใจช่วยเจริญอาหารช่วยทำให้เลือดลมในร่างกายเดินสะดวกรักษาโรคหวัดช่วยในการขับถ่ายป้องกันและแก้อาการท้องผูกและช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่แก้ลมขับลมในกระเพาะอาหารแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้ท้องเสียอุจจาระพิการแก้อาการเจ็บท้องรักษาโรคตัวจี๊ดรักษาริดสีดวงทวารรักษาโรคตับแข็งลดอาการอักเสบแก้ตุ่มคันผดผื่นคันจากเชื้อราเป็นกลากเกลื่อนบำรุงเลือดลมของสตรีดอกช่วยขับเหงื่อรักษาโรคปอดวิธีการใช้ช่วยบำรุงประสาทช่วยรักษาหอบหืดช่วยแก้อาการไอช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหารช่วยแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายช่วยรักษาอาการปวดข้อปวดกระดูกนำรากมาต้มกับน้ำดื่มรับประทานช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานช่วยชะลอวัยป้องกันและต่อต้านมะเร็งช่วยป้องกันโรคหัวใจช่วยเจริญอาหารช่วยทำให้เลือดลมในร่างกายเดินสะดวกรักษาโรคหวัดช่วยในการขับถ่ายป้องกันและแก้อาการท้องผูกและช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่แก้ลมขับลมในกระเพาะอาหารแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้ท้องเสียอุจจาระพิการแก้อาการเจ็บท้องรักษาโรคตัวจี๊ดรักษาริดสีดวงทวารรักษาโรคตับแข็งลดอาการอักเสบแก้ตุ่มคันผดผื่นคันจากเชื้อราเป็นกลากเกลื่อน
บำรุงเลือดลมของสตรีนำใบมาต้มกับน้ำดื่มรับประทานหรือรับประทานสดๆช่วยขับเหงื่อรักษาโรคปอดนำดอกมาต้มกับน้ำดื่มรับประทานถิ่นกำเนิดผักแผ่วเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้